คนพลาดอันนั้นจะบอกแล้วสิใครเอาเสื้อชูชีพพลาดระเบียบน่ะเห็นไหมชั้นบนอ่ะไม่ใช่ห้องเราหรอกถึงแล้วอันนี้ก็จะเป็นห้องอาหารของสโมสรนะคะแต่เราจะไปเล่นน้ำห่วงยางเราเตรียมพร้อมห่วงยางเฉพาะตัวเราเป็นแบบสะเทินน้ำสะเทินบก